สวัสดีครับผมจะมาแนะนำวิธีการสมัครแพ็กเกจแบบเหมาจ่าย 30 วันขั้นตอนแรกให้เปิดเบราว์เซอร์ Google Chrome พิมพ์ simk4.com จากนั้นกดเข้าสู่ระบบครับขั้นตอนต่อมาให้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนใส่หมายเลขซิมปันสุขกดเข้าสู่ระบบครับหลังจากนั้นจะปรากฏหน้าเมนูให้ดูแท็บเมนูด้านบนมุมขวาจะเจอคำว่าเติมเงินกับแพ็กเกจให้กดเข้าเลือกที่เมนูนี้เลยนะครับขั้นตอนต่อมาครับจะพบหมายเลขซิมปันสุขให้เราเลือกหมายเลขที่ต้องการสมัครแพ็กเกจเสริมแบบเหมาจ่าย 30 วันหลังจากที่เราเลือกแล้วขั้นตอนต่อมาจะเป็นประเภทการทำรายการให้เราเลือกสมัครแพ็กเกจขั้นตอนต่อมาทำการเลื่อนหน้าจอลงด้านล่างจะพบข้อมูลแพ็กเกจเราสามารถเลือกซื้อแพ็กเกจอื่นได้โดยกดปุ่มเลื่อนไปทางด้านขวาเพื่อเลือกแพ็กเกจอื่นถ้าได้แพ็กเกจที่ต้องการแล้วกดซื้อแพ็กเกจต่อมาครับจะเป็นในส่วนของช่องทางการชำระเงินแนะนำให้เลือกไทย QR จากนั้นกดถัดไปครับขั้นตอนต่อมาจะเป็นการตรวจสอบสรุปการทำรายการให้ตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนว่าถูกต้องหรือเปล่าถ้าถูกต้องแล้วกดชำระเงินครับหลังจากนั้นก็จะปรากฏหน้า QR Code ให้ทำการแคปรูปหน้าจอ QR Code จากนั้นไปที่แอปธนาคารเพื่อสแกนชำระเงินตรงนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการสมัครแพ็กเกจเสริมแบบเหมาจ่าย 30 วันนะครับสวัสดีครับ